เ
ค
มันมืดนี่มืดแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปดูว่าผลการทำเป็นยังไงตามกันไปตามไปดูติดต้นไม้เนาะก็เป็นสว่างในรัศมีของมัน